มพาตถือเป็นข้อฉุกเฉินนะครับเพราะการรักษาที่รวดเร็วแล้วก็ทันการเนี่ยจะช่วยป้องกันการพิการหรือเสียชีวิตจากการเป็นอัมพาตได้ครับความสำคัญจึงอยู่ที่ว่าเรามีความตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้คือภาวะอัมพาตผมจะแนะนำอยู่3การตรวจนะครับง่ายๆข้อที่1ลองให้ผู้ป่วยเนี่ยยิ้มนะครับแล้วสังเกตว่ามุมปากด้านหนึ่งเนี่ยตกลงมาข้อที่2ลองให้ผู้ป่วยยกแขน2ข้างขึ้นพร้อมๆกันแล้วค้างเอาไว้ให้สังเกตว่ามีแขนข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยค่อยๆอ่อนแรงและตกลงมาข้อที่3ลองให้ผู้ป่วยเนี่ยพูดประโยคหรือเป็นคำออกมาแล้วเราเนี่ยฟังเข้าใจหรือเป็นลักษณะพูดลิ้นรัวหรือไม่สัญญาณเหล่านี้บ่งบอกถึงภาวะที่สมองกำลังจะตายทุกวินาทีที่ผ่านไปนั้นหมายถึงการตายของเนื้อสมองที่มิอาจกลับคืนมาได้ดังนั้นการนำส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพโดยเร็วที่สุดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญทราบไหมครับว่าคุณหมอมีวิธีการจัดการก้อนเลือดที่อุดตันในสมองเนี่ยได้อย่างไรเดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะมาอธิบายมาเล่าให้เข้าใจแบบง่ายๆกันต่อนะครับ